การบริหารและจัดการงานวิศวกรรมโยธาในยุค AI ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับวันนี้เราจะพาไปดูว่าการผสาน ChatGPT Digital Tool ทีมงานองค์ความรู้ Search Engine สามารถจัดการปัญหาซับซ้อนทางวิศวกรรมเช่นน้ำท่วมหรือโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างไรเดียวพี่เบนจะอธิบายให้ฟังครับช่วงนี้ถ้าจะไม่พูดเรื่องของการใช้ AI ในการทำงานก็คงไม่ได้นะครับวันนี้พี่เบนมีโจทย์ในส่วนของการที่จะต้องออกแบบบ่อสูบน้ำที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรเพื่อทำการระบายน้ำในช่วงที่ฝนตกเพื่อที่จะระบายน้ำไม่ให้ท่วมขังพอได้โจทย์มาว่ามันเกิดปัญหาน้ำท่วมทีนี้เราก็จะต้องทำ proposal นะครับเสนอเจ้าของโครงการว่า1. ควรจะมีระบบของการสูบน้ำอย่างไรแบบของบ่อสูบน้ำจะต้องเป็นอย่างไร2ก็คือจะต้องหาแบบนะครับในการก่อสร้างว่าแบบในส่วนของตัวบ่อสูบน้ำแล้วตัวเครื่องสูบน้ำควรจะเป็นอย่างไรรวมถึงงบประมาณที่จะใช้ในการก่อสร้างแล้วก็งบประมาณที่จะต้องใช้ในการซื้อตัวเครื่องสูบน้ำพี่เบนก็เริ่มโดยการใช้ AI เลยใช้ ChatGPT นะครับในการเริ่มทำเนี่ยก็บอกว่าให้ ChatGPT เนี่ยช่วยแนะนำในการออกแบบระบบระบายน้ำในส่วนของโครงการที่พี่เบนต้องรับผิดชอบในการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ChatGPT ก็ถามกลับมาเลยครับว่าต้องการข้อมูลอยู่5อย่าง1ก็คือถ้าพี่เบนมีแบบแล้วก็โลเคชันของหมู่บ้านจัดสรรจำนวนบ้านมีกี่หลังคาเรือนให้ช่วยส่งเข้ามาด้วย2ก็คือปัญหาในส่วนของน้ำท่วมเป็นอย่างไร3ก็คือมีข้อมูลสภาพภูมิประเทศแล้วก็ข้อมูลสำรวจในส่วนของระบบท่อระบายน้ำแล้วก็ระบบพื้นที่ในโครงการเป็นอย่างไรข้อที่5ก็คือข้อมูลในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็ได้ในส่วนของการถาม AI เป็นสารตั้งต้นแล้วว่าเราจะต้องใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้างนะครับจริงๆเราก็รู้เราเป็นวิศวกรเราก็พอรู้ว่าสิ่งที่ChatGPT ต้องการให้เราเตรียมมันคือสิ่งที่คนที่เป็นวิศวกรจะต้องมีพื้นฐานแล้วก็จะต้องรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าสำหรับน้องใหม่ๆที่อายุประมาณสัก 25-30 ปีแล้วจะต้องมาจับเรื่องที่เป็นปัญหาแบบนี้ที่ไม่เคยเจอในตำราเรียนถ้าได้ถาม ChatGPT มันก็สามารถที่จะไกด์ไลน์ให้เราได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นส่วนที่1ที่พี่เบนใช้ ChatGPT หรือใช้ AI ในการทำงานละส่วนที่2ที่เราจะต้องยังต้องใช้อยู่ซึ่งเป็นการทำงานแบบแมนนวลหรือการทำงานแบบสมัยก่อนนะครับที่ทำกันมาก็คือเราต้องการข้อมูลท่อระบายน้ำในโครงการแล้วก็ระดับพื้นที่ในโครงการผังของหมู่บ้านเพราะฉะนั้นพี่เบนก็ต้องโทรศัพท์ไปที่หมู่บ้านเพื่อให้ทางทีมงานของหมู่บ้านส่งตัวแบบนะครับมาเป็นไฟล์ซอฟต์ไฟล์มาเป็น PDF นะครับก็จะเป็นแบบพื้นที่โครงการแล้วก็ผังของหมู่บ้านนะครับถนนในโครงการแล้วรวมถึงแบบของตัวท่อระบายน้ำผังของท่อระบายน้ำจากนั้นพี่เบนก็ต้องโทรหาช่างสำรวจของโครงการนะครับเพื่อขอข้อมูลที่พี่เจ้าเบนเคยลงไปในพื้นที่แล้วก็ให้เก็บในส่วนของสภาพณปัจจุบันของท่อระบายน้ำแล้วก็สภาพพื้นที่เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับพื้นที่ในสมุทรปราการบางทีมันจะต้องมีการสุดตัวทั้งระบบท่อแล้วก็ระบบถนนเพราะว่าตั้งอยู่ในพื้นที่ของแบงคอกเครหรือว่าเป็นพื้นที่ของเจ้าพระยาเดลต้านะครับก็คือดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งดินมันมีการสุดตัวได้อยู่แล้วถ้าใครขับรถผ่านไปผ่านมาแถวบางนาตราดเนี่ยจะเห็นเลยว่าถนนมันมีการสุดตัวทั้งที่จะเห็นว่าตัวตอหม้อของทางยกระดับมันจะมีตอหม้อที่สูงอยู่เลยนะครับดังนั้นมันก็จะเห็นว่าในส่วนของการสุดตัวมันยังเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเราก็ส่งเข้าไปให้ ChatGPT นะครับในการที่จะออกแบบระบบท่อระบายน้ำซึ่งจริงๆแล้วพี่เป็นคิดไว้อยู่ตอนแรกเลยว่ามันควรจะติดตั้งบ่อสูบน้ำกับปั๊มน้ำที่ปากทางโครงการและอีกจุดหนึ่งก็ควรจะติดตั้งที่ท้ายโครงการเพราะท้ายโครงการมันมีการสุดตัวแล้วก็มีค่าระดับที่ค่อนข้างต่ำซึ่งเชื่อไหมครับว่าพอส่งข้อมูลเข้าไปให้ ChatGPT มันวิเคราะห์เลยว่าควรจะติดตั้งบ่อสูบน้ำที่2จุดก็คือจุดที่อยู่หน้าโครงการเพื่อระบายน้ำออกไปสู่ที่สาธารณะและอีกจุดหนึ่งเขาบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าจุดโครงการเป็นจุดต่ำสุดเนี่ยแล้วเราทำบ่อพักน้ำมันก็จะช่วยระบายจากจุดที่ต่ำสุดออกไปสู่คลองสาธารณะหรือท
ท่อระบายน้ำที่อยู่ถนนสาธารณะได้เร็วอันนี้ ChatGPT คิดตรงกันกับข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์ของพี่ช่างเป็นที่ได้เรียนมาหรือมีความรู้และมีประสบการณ์เลยคือตำแหน่งมันเดียวกันตำแหน่งเดียวกันเป๊ะมันเป็นการสร้างความมั่นใจให้เราจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นการทำงานแบบแมนนวลโดยใช้ลูกน้องไปเก็บข้อมูลแล้วส่งข้อมูลมาให้แล้วเอาข้อมูลเข้าไปให้ทาง ChatGPT Analyze เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้วิศวกรอย่างเราได้นะครับใช้ 2 ตัวแล้วนะครับ ChatGPT กับการทำงานแบบแมนนวลนะครับใช้คนงานใช้ชุดเซอร์เวย์ใช้ห้องแบบไปทำงานให้เครื่องมือส่วนที่ 3 ที่จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วเราใช้กันมานานตั้งแต่สมัย20 ปีก่อนแล้วก็คือในส่วนของ Search Engine ซึ่ง Search Engine ตัวนี้ที่เราเคยใช้เมื่อก่อนก็มี Explorer มี Firefox หรือมีในส่วนของตัว Google นะครับซึ่งความแตกต่างในส่วนตัวของช่างเบนในการใช้ Search Engine แล้วในส่วนของ ChatGPT ก็คือ Search Engine เราใช้พี่ช่างเบนใช้ในส่วนของการหาข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลที่ได้จากเว็บไซต์หรือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เวลาเราเสิร์ชเข้าไปใน Search Engine มันจะมีเว็บไซต์ออกมาว่าเป็นเว็บไซต์ไหนบ้างเราก็ต้องไปเลือกหาเว็บไซต์ของราชการเว็บไซต์ของสถานศึกษาหรือเว็บไซต์ของสภาวิศวกรหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิศวกรที่เชื่อถือได้ในการที่จะมายืนยันในส่วนของการออกแบบหรือทำข้อสรุปเบื้องต้นในส่วนของงานทางด้านวิศวกรรมนี้ในส่วนของ ChatGPT มันจะแตกต่างกันก็คือเราต้องการให้เขาหาข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดแบบรวดเร็วแล้วก็เอามาสรุปให้เราฟังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้คำสั่งที่ดีเราให้ทาง ChatGPT ช่วย analyze ให้เราด้วยเนี่ย ChatGPT ก็จะมีประโยชน์ในการที่หาข้อมูลทั้งหมดแล้วมาสรุปให้เราได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ให้เราได้อย่างรวดเร็วนะครับเอาง่ายๆว่า Search Engine มันช่วยหาข้อมูลแล้วก็เราสามารถเช็คข้อมูลที่มันถูกต้องแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็ความถูกต้องของข้อมูลได้แต่ว่ามันวิเคราะห์ไม่ได้เราต้องวิเคราะห์เองแต่ว่าในส่วนของ ChatGPT เราสามารถให้ช่วยหาข้อมูลเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ให้มันสามารถวิเคราะห์เบื้องต้นได้นะครับแต่ ChatGPT ก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับจะต้องไปดูในส่วนของชนิดของ ChatGPT ด้วยเทคโนโลยีมีไว้ใช้เพื่อให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นเลือกใช้แล้วก็หาวิธีใช้ให้มันเหมาะสมทีนี้ตัวที่ต้องใช้ ChatGPT เลยในการทำก็คือในส่วนของตัวการเปรียบเทียบราคาซึ่งสมัยก่อนถ้าเราเปรียบเทียบราคาของปั๊มมันจะต้องไปเช็คในส่วนของราคาปั๊มของหลายเว็บไซต์แล้วเราก็ต้องบางทีเราก็ต้องขอราคาเขาแต่เนี้ยพี่เป็นให้ ChatGPT ช่วยในส่วนของการหาปั๊มในส่วนของปั๊มราคาจากประเทศจีนปั๊มจากญี่ปุ่นปั๊มจากยุโรปปั๊มจากอเมริกาเนี่ยให้ ChatGPT ช่วยทำตารางออกมาเปรียบเทียบเลยแล้วก็ให้เอาออกมาเป็นรุ่นไหนซีรีส์ไหนสเปคไหนแล้วก็ราคาเป็นเท่าไหร่แล้วก็เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้ด้วย ChatGPT ทำเนี่ยไม่ถึง1 นาทีออกมาแบบราคาข้อมูลซีรีส์เทคนิคต่างๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็บอกเขาเลยว่าให้ทำออกมาเป็นตารางนะครับเปรียบเทียบได้ค่อนข้างเร็วแล้วเราก็มาเช็คกับราคาเบื้องต้นใน Search Engine แล้วก็ประสบการณ์ของเราอีกครั้งหนึ่งว่าราคามันถูกต้องหรืออยู่ประมาณนี้หรือเปล่าอันเนี้ย ChatGPT วิเคราะห์ได้รวดเร็วมากแล้วมันไปหาข้อมูลจากทั่วโลกแล้วก็เอามาสรุปให้เราได้อย่างรวดเร็วเลยในส่วนของการทำงานมันยังเป็นการศึกษาเบื้องต้นเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวรูปแบบตามประสบการณ์ที่เป็นรู้ว่าหน่วยงานราชการเขาจะมีแบบบ่อสูบน้ำที่เป็นบ่อมาตรฐานเราไม่ต้องไปออกแบบเองพี่เป็นก็พยายามให้ ChatGPT หานะครับรูปแบบของบ่อสูบน้ำมาตรฐานแต่ว่าผู้ในประสบการณ์เราอาจจะใช้คำสั่งที่ยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยคล่องแต่พี่เป็นลองเปลี่ยนมาใช้ Search Engine ก็คือใช้ Google ในการเสิร์ชปรากฏว่า Google เขาออกมาเลยว่าแบบมาตรฐานของกรมทางหลวงแบบมาตรฐานของกรมชลประทานแบบมาตรฐานของกรมโยธาธิการแบบมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษมีแบบมาตรฐานเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ออกมาเป็นแบบเลยครับแถมเราสั่งต่อว่าให้ Search Engine เนี่ยให้ Google ช่วยหาราคากลางให้ด้วยราคากลางมันออกมาเลยซึ่งมันค่อนข้างแตกต่าง
จาก ChatGPT ในจุดที่เราเสิร์ชจาก Search Engine เนี่ยที่มันมี BOQ จากกรมกองต่างๆมันมีราคามาตรฐานซึ่งเทียบกับราคากลางแล้วก็เทียบตามระเบียบพัสดุมันทำให้เราเชื่อถือได้และเรามั่นใจได้ว่าแบบที่เราได้เราก็ได้จากแบบของหน่วยงานราชการราคาที่เราได้ก็เป็นราคาที่ได้จากหน่วยงานราชการที่มีระเบียบพัสดุรับรองในส่วนของราคาเราก็จะได้ราคาที่เป็นมาตรฐานและเชื่อใจได้ส่วนที่5ก็คือส่วนของการใช้โปรแกรมเราเคยได้ยินมานานแล้วนะครับโปรแกรมนี้ก็คือเป็นโปรแกรม Microsoft Project Microsoft Excel หรือ Microsoft Word ทีนี้ก็คือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนละพอเราได้ข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดหรือตำแหน่งที่จะติดตั้งปั๊มแบบของปั๊มในส่วนของแบบของระบบท่อระบายน้ำแล้วก็ในส่วนของการเปรียบเทียบราคาทีนี้เราก็จะต้องเอาทุกอย่างลงมารวมกันใน PowerPoint นะครับเราก็มานั่งทำใน PowerPoint แล้วก็ทำบทสรุปออกมาซึ่งบทสรุปเนี่ยพี่เบนคิดว่าเราเป็นวิศวกรวิชาชีพเราก็ต้องสรุปออกมาเองเป็นทางเลือกเป็น alternative ที่พี่เบนทำก็คือติดเครื่องสูบน้ำดีเซลแบบเคลื่อนที่ได้นะครับเพราะว่าจะได้ติดเฉพาะช่วงหน้าฝนถ้าช่วงฤดูแล้งเราก็เอาไปเก็บไว้ในที่เก็บเพราะว่าจะได้ไม่เกะกะนะครับเราก็จะมีทางเลือกที่2ที่เสนอก็คือในส่วนของการทำบ่อสูบน้ำพร้อมกับเครื่องสูบน้ำแบบดีเซลแบบเคลื่อนที่ได้ทางเลือกที่3ก็จะเป็นทางเลือกในลักษณะของการทำบ่อสูบน้ำกับติดเครื่องสูบน้ำแบบไฟฟ้าซึ่งมันก็จะเป็น permanent นะครับคือติดเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าไว้กับที่ในบ่อสูบน้ำเลยก็ทำออกมาแล้วเนี่ยพี่เบนใช้เวลาตั้งแต่6 โมงครึ่งจนถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมงทุกอย่างออกมาเป็น PowerPoint ตามที่เห็นซึ่งมันเร็วมากดังนั้นพี่เบนมองว่ายังต้องใช้5 ส่วนในการทำงานเพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพ1คือใช้ ChatGPT ร่วมกับประสบการณ์ของเราในการที่จะไกด์ไลน์ว่าข้อมูลที่จะต้องใช้ในการออกแบบมีอะไรบ้างขั้นที่2ใช้แมนนวลระบบวิธีเดิมในการใช้ลูกน้องในการไปเก็บค่าเซอร์เวย์ในการส่งแบบมาให้เราแล้วก็ข้อมูลที่มีมาให้เราเพื่อที่จะเอาไปใส่ให้ ChatGPT ใช้ในการ analyze ส่วนที่3ใช้ Search Engine ในการหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ให้ ChatGPT analyze นะครับว่าในส่วนของข้อมูลที่เราได้จากแมนนวลโดยใช้ทีมงานของเราเองจาก Search Engine ข้อมูลต่างๆที่เราได้มาก็เอามาให้ทาง ChatGPT เนี่ยวิเคราะห์ว่าในส่วนที่เราต้องการ output outcome ในการออกแบบเราต้องการอย่างไร output outcome ในการแก้ไขปัญหาของเราจะต้องทำอย่างไรอันที่4ครับก็คือใช้ในส่วนของโปรแกรมต่างๆก็ได้แก่โปรแกรม Microsoft Excel หรืออาจจะเป็นโปรแกรม Microsoft Project ที่ทำ Schedule ในการที่จะผลิตในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมทางด้านวิศวกรรมหรือข้อมูลเบื้องต้นต่างๆที่เราต้องการและอันที่5อันสุดท้ายก็คือในส่วนของการใช้ตัวเองใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ทำบทสรุปออกมาซึ่งก็อาจจะให้ ChatGPT ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับว่าข้อมูลที่เราวิเคราะห์มันครบถ้วนถูกต้องหรือเปล่านะครับสรุปก็คือตอนนี้เวลาเราจะทำงานอะไรใช้5อย่างที่พี่ช่างเป็นได้บอกไปซึ่งไม่ว่าจะเป็น Search Engine ไม่ว่าจะเป็น AI ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมหรือใช้ทีมงานในการทำงานแล้วก็ตัวเองในการทำงานยังเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้งานของเราออกมามีคุณค่ามีความถูกต้องและได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่ยอมรับและเป็นไปตามที่เราต้องการ